ผมแห้งช้าเป่าแต่ละทีกินเวลามากลองไดร์เป่าผมซิมพัทตัวนี้เลยดีไซน์สวยน้ำหนักเบาแค่300 กรัมจับถนัดมือถือเป่านานก็ไม่เมื่อยกำลังไฟ1,600 วัตต์มาพร้อมมอเตอร์ความเร็วสูงลมแรงเป่าผมแห้งไวช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยมีไอออนลบ200 ล้านอนุภาคช่วยลดผมชี้ฟูลดไฟฟ้าสถิตหลังเป่าเสร็จผมดูเรียบลื่นและเงางามขึ้นปรับความแรงลดได้3ระดับพร้อมปรับอุณหภูมิได้3ระดับด้วยจะเป่าแห้งหรือจัดแต่งทรงก็สะดวกใครกำลังมองหาไดร์เป่าผมที่ทั้งลมแรงใช้งานง่ายและช่วยผมดูสวยขึ้นตัวนี้น่าใช้มาก